เอาล่ะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงสุดๆนั่นก็คือการแจกจ่ายเหรียญ Slice Testnet บน Pi Launchpad ที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับและที่พลาดไม่ได้เลยคือเราจะมาแกะกล่องดูเครื่องยนต์ข้างในกันแบบชิ้นต่อชิ้นว่าไอ้เจ้าระบบ Liquidity Pools หรือกลุ่มสภาพคล่องเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่เอาให้กระจ่างแบบไม่ต้องเดากันอีกต่อไปเลยครับสำหรับเส้นทางที่เราจะลุยกันในการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ เริ่มตั้งแต่ผลลัพธ์สุดทึ่งของ Slice Test Run แนวทางที่เน้นการใช้งานจริงมากกว่าแค่เรื่องเงิน การทำความรู้จัก Liquidity Pools แอบดูสมการ Constant Product ที่อยู่เบื้องหลัง ไปจนถึงการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับ Mainnet ครับ มาเริ่มกันที่พาร์ทแรกเลยครับ กับปรากฏการณ์การทดสอบ SLUCE Test Run ช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งขอบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่แสดงให้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของเหล่า Pioneer ได้แบบจัดเต็มมากๆ ลองฟังตัวเลขนี้ดูนะครับ 242,000 ฟังไม่ผิดครับ นี่คือจำนวน Pioneer ที่ตบเท้าเข้าร่วมวงทดสอบระบบในรอบนี้ ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ แต่มันแปลว่าคอมมูนิตี้ของเราตื่นตัวและพร้อมลุยกับของใหม่ๆ ชนิดที่ว่าหาตัวจับยากเลยล่ะครับ แล้วถ้าถามว่าระดับความมุ่งมั่นมันเบอร์ไหนลองทายดูสิครับว่ามีเทสพายถูกนำมาวางเพื่อขอรับสิทธิ์เท่าไหร่คำตอบคือทะลุไปถึง 15.92 ล้านครับคือทุกคนไม่ได้แค่แวะมาดูล่าเลนะแต่พร้อมใจกันเอาเหรียญทดสอบมาลงสนามจริงกันแบบล้นหลามสุดๆและเพื่อตอบแทนความตั้งใจระดับนี้ผลสรุปก็คือมีการแจกจ่าย SLICE Test Tokens ออกไปให้เน้นๆถึง 10 ล้านโทเค็นเลยครับสถิติพวกนี้แหละครับที่เป็นเหมือนการซ้อมใหญ่สร้างรากฐานแน่นปึกให้ระบบนิเวศของเราเดินหน้าต่อไปได้แบบมั่นใจสุดๆทีเนี้ยเราขยับมาดูประเด็นสำคัญในพาร์ทที่ 2 กันครับนั่นก็คือการที่ระบบเน้นการใช้งานจริงมากกว่าแค่จะมานั่งระดมทุนหรือที่เราเรียกกันเก๋ๆว่า Product First Approach นั่นเองครับคือถ้าเราย้อนไปเทียบกับการทดสอบรอบแรกๆตอนนั้นเราใช้แค่แอปจำลองแบบพื้นฐานมากๆนะแต่รอบนี้เกมเปลี่ยนไปเยอะครับ Slice ถูกเอาไปเชื่อมต่อกับ Slice of Pi ซึ่งเป็นเกมจากนักพัฒนาภายนอกที่เล่นได้จริงๆเพื่อทดสอบดูว่าระบบแจกโบนัสและการมีส่วนร่วมของคนเล่นมันทำงานได้ไหลลื่นแค่ไหนในสถานการณ์จริงคอนเซปต์หลักที่ซ่อนอยู่ตรงนี้คือแนวคิดแบบ Product First แบบเต็มตัวครับเป้าหมายของโทเค็นไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสูบเงินหรือระดมทุนเป็นหลักนะครับแต่ทำมาเพื่อรองรับการใช้งานจริงดึงดูดผู้ใช้ใหม่ๆและสร้างการมีส่วนร่วมมันคือการโฟกัสไปที่ประโยชน์ใช้สอยล้วนๆเลยครับเอาละครับเข้าสู่พาร์ทที่ 3 เรามาทำความรู้จักกับ Liquidity Pools หรือกลุ่มสภาพคล่องกันครับนี่แหละคือเครื่องยนต์ตัวจี๊ดที่คอยขับเคลื่อนระบบ Pi DEX ให้ทำงานได้แบบไม่มีสะดุดก่อนอื่นเลยต้องรู้จักกลไกที่เรียกว่า AMM หรือ Automated Market Maker ก่อนครับอธิบายภาษาชาวบ้านง่ายๆคือมันเป็นระบบอัลกอริทึมที่ฉลาดมากๆคอยคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนให้เราเสร็จสับโดยเช็คจากปริมาณเหรียญทั้งสองฝั่งที่กองอยู่ในพูลณเวลานั้นครับระบบมันรันของมันเองไม่ต้องง้อคนมาตั้งโต๊ะรับซื้อขายแบบเมื่อก่อนเลยและความเจ๋งของ Launchpad โมเดลนี้ก็คือแทนที่คนสร้างโปรเจกต์จะกอบโกยผลกำไรเข้ากระเป๋าตัวเองไปซะหมดรายได้จากการเปิดตัวจะถูกส่งตรงเข้าไปใน Liquidity Pool ทันทีครับอย่างกรณีนี้ก็คือ Pool ที่เก็บทั้ง Slice และ Test Pi ไว้คู่กันวิธีนี้มันช่วยบูสต์สภาพคล่องให้แข็งแรงตั้งแต่ก้าวแรกที่เริ่มออกสตาร์ทเลยแหละครับส่วนเรื่องกลไกราคาเนี่ยเป็นกฎอุปสงค์อุปทานแบบเบสิกสุดๆครับลองนึกภาพตามนะถ้ามีคนเอา Test Pi มาใส่เพิ่มเพื่อดึง Slice ออกไปจำนวน Slice ในกล่องก็จะน้อยลงใช่ไหมครับผลก็คือราคา Slice จะแพงขึ้นในทางกลับกันถ้าเอา Slice มาคืนแล้วดึง Test Pi กลับไปราคา Slice ก็จะถูกลงครับกลไกมันเทตรงแบบนี้เลยมาถึงพาร์ทที่ 4 ครับ Constant Product Formula หรือสมการคณิตศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังกลไกพวกนี้หายใจลึกๆครับสัญญาว่าจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายสุดๆไม่ต้องหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาเลยกฎเหล็กของมันมีแค่นี้จริงๆครับจำนวนสำรองของ Slice คูณกับจำนวนสำรองของ Test Pi จะต้องเท่ากับค่าคงที่เสมอครับก่อนจะเป็นหักค่าธรรมเนียมอะไรก็แล้วแต่ผลคูณของสองฝั่งนี้ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดระบบมันจะจัดการปรับสมดุลของมันเองอัตโนมัติเพื่อให้ตัวเลขนี้คงที่ครับมาลองจำลองสถานการณ์ให้เห็นภาพชัดๆกันดีกว่าครับสมมุติตอนเริ่มต้นระบบมี10 Slice กับ10 Test Pi 10คูณ10ก็คือ100นะแปลว่าค่าคงที่ของเราคือ100ทีนี้ถ้ามีคนถอนออกไป5 Slice คำถามคือระบบต้องมี Test Pi เท่าไหร่ผลคูณถึงจะยังเป็น100เท่าเดิมนี่แหละครับความสนุกของตัวเลข
เรามาค่อยๆคิดตามทีละสเต็ปนะครับพอมีคนดึงไป5สไลด์ระบบก็เหลือแค่5สไลด์ถูกไหมครับแต่กฎเหล็กบอกว่าค่าคงที่ต้องเป็น100เพราะฉะนั้น5คูณอะไรสักอย่างต้องได้100คำตอบก็คือ20ครับนั่นแปลว่าเทสพายในกองต้องกลายเป็น20ซึ่งก็หมายความว่าคนที่ดึงสไลด์ออกไปจะต้องเติม10เทสพายเข้ามาในระบบเพื่อแลกเปลี่ยนนั่นเองครับเห็นไหมครับคณิตศาสตร์เบื้องหลังมันตรงไปตรงมาแค่นี้เองเดินทางมาถึงพาร์ทสุดท้ายแล้วครับนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมก่อนจะลงสนามจริงหรือที่เรียกว่า Mainnet ผ่านการเรียนรู้บน Testnet ในตอนนี้นี่เองครับใครที่อยากเห็นของจริงสามารถเข้าไปลองจิ้มเล่นดูบน Pi Browser ได้เลยนะครับใน Launchpad เนี่ยมันจะบอกรายละเอียดการจัดสรรของเราทั้งหมดเลยแสดงราคาตั้งแต่ตอนเปิดตัวจนถึงปัจจุบันแถมมีทางลัดให้เข้าไปดู Liquidity Pool ของ Slice แบบตรงๆพร้อมกราฟราคาให้ติดตามแบบ Real Time เลยด้วยมันน่าตื่นเต้นมากเลยนะที่ได้เห็นทฤษฎีเมื่อกี้ทำงานจริงๆแต่ประเด็นสำคัญที่สุดที่เราต้องขีดเส้นใต้ตัวโตไว้เลยก็คือเหรียญ Slice จะไม่มีวันถูกย้ายไปที่ Mainnet นะครับมันเป็นแค่ตัวทดสอบแต่มันทำหน้าที่เป็นเหมือนสนามฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมมากๆครับเป้าหมายหลักก็คืออยากให้ทุกคนได้มาลองเล่นให้คุ้นมือกับกลไกโทเค็นใหม่ๆและระบบ Decentralized Finance ก่อนไปลุยในสถานการณ์จริงครับก่อนจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากฝากให้ทุกคนกลับไปคิดขำๆแต่เอาจริงนะครับถ้าพวกเราสามารถเรียนรู้และเข้าใจกลไก DeFi เหล่านี้จนทะลุปลุกโปร่งตั้งแต่ตอนนี้บน Testnet แล้วล่ะก็มันจะสร้างข้อได้เปรียบให้พวกเรามหาศาลขนาดไหนในวันที่ Mainnet เปิดใช้งานจริงๆลองเก็บไปคิดและฝึกผลกันดูนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลยผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับหากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วยหากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PiBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ